สวัสดีครับผมมานพ พุ่มจันทร์นะครับผมเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัท 2M Connection จำกัดนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์หนึ่งของบริษัทนะครับก็คือตัว Leusan Fine Powder ซึ่งทำมาจาก Bio Base 100% นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราทำมาจาก Polyamide 11 ซึ่งเราใช้วิธีการเขาเรียกว่าตัว Powder Coating นะครับผมคุณสมบัติของมันเนี่ยจะสามารถป้องกันเกี่ยวกับเรื่อง Chemical Resistance นะครับเกี่ยวกับเรื่องการทนสารเคมีต่างๆการทนอุณหภูมิน้ำร้อนซึ่งมันจะต้องใช้คุณสมบัติที่มีความทนทานต่อการใช้งานเนื่องจากว่าอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตะแกรงล้างจานในเครื่องล้างจานนะครับซึ่งมันจะต้องผ่านการใช้งานที่มีทั้งอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นหรือแม้กระทั่งเรื่องของเคมีซักล้างน้ำยาล้างจานต่างๆนะครับรวมถึงการใช้งานซึ่งจะต้องมีการดึงเข้าดึงออกซึ่งจะต้องใช้คุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องการทนการขูดขีดที่เราเรียกว่าพวก abrasion resistant ตัว powder coating เนี่ยเราสามารถที่เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นได้อีกก็อย่างที่เราทราบกันนะครับนอกจากการเคลือบใช้งานในตะแกรงล้างจานนะครับเรายังสามารถไปใช้ในแอปพลิเคชันอื่นได้อีกอย่างเช่นการเคลือบที่เราเรียกว่า bus bar ที่ใช้ใน EV car นะครับซึ่งคุณสมบัติของตัว Leusan Fine Powder หรือ Polyamide 11 Powder Coating เนี่ยก็คือเรื่องของความเป็นฉนวนนะครับซึ่งมันจะมีความทนทานต่อการใช้งานซึ่งอย่างที่รู้กันว่าสภาพแวดล้อมใน EV แบตเตอรี่เนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมันมีทั้งความร้อนรวมถึงมันอาจจะมีพวกน้ำมันหรือว่าสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันจะทนนะครับก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทไว้นะครับว่าถ้าใครลูกค้ารายไหนสนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทโดยใช้ Leusan Fine Powder หรืองาน Powder Coating นะครับเพื่อเพิ่มคุณสมบัติในผลิตภัณฑ์ของท่านก็ติดต่อมาได้ที่บริษัทนะครับ